เป็นสายลับออกไปจับความรู้ เป็นสัตว์ที่ผมบอกว่ามีคุณภาพน้ำดีครับ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่าก็จะพยายาม ออกไปค้นหาความมหัศจรรย์ของธรรมชาติพร้อมๆกันในรายการ Nature Spy สายลับธรรมชาติ ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ 16 นาฬิกาทางไทย PBS ค่ะ สายลับธรรมชาติ